วัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการที่มีชื่อว่า Red Road Channel นะวันนี้ผมจะมาพาคุณมาเล่นเกมในตำนานนะครับโอ้โหเห็นเขาเล่นกันนะเราก็เลยจะโหลดมาเล่นมั่งนะกดStory Mode เข้าไปเลย Enter การเดินจะเป็นอย่างนี้นะผมเดี๋ยวนึงใช้ W ไม่ใช่ใช้ WASD เอานี่ตีเอาตีเฮ้ยทำไมมันตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวเป็นท่าหรอกเหรอกดสกิลได้ปะไม่ได้อะมันกดตีก็ตีไปเลยไม่มีสกิลอะไรเลยเดี๋ยวมันมีอะไรอีกไหมชิปไม่มีเดี๋ยวผมขอเรียนรู้ก่อนป้องกันมีป้องกันมีป้องกันเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เปล่ากดสกิลก็ป้องกันไม่ใช่มีตีอืมอืมอืมอะไรอีกวะไม่มีแล้วเนาะน่าจะมีอยู่แค่นี้แล้วฮะจะตีมีปะวะเดี๋ยวลองกดหาดูก่อนเผื่อแบบเราพลาดตัวอะไรไปนะหาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ผมกดอะไรเดี๋ยวกดอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดม้วนตัวยังไงอะเดี๋ยวพลัง2 รอบเดี๋ยวนี่ไงอ๋อ F ครับถอยหลังแล้วก็กด F พร้อมไป let's go นะผมเกมนี้จะเป็นเกม8 บิตนะเท่าที่ผมไปศึกษามานะฮะซึ่งมันเป็นตามคอนเซปต์ของเราเลยนะผมพบคอมกากเกินจนเล่นเกมที่อะไรไม่ได้เลยนะแล้วมันม้วนตัวไปข้างหน้าก็ไม่ได้ด้วยนะเฮ้ยอะไรวะโอ้ดูเสื้ออย่างเท่มาเอ็งจะเอาเหรอเฮ้ยช่อไม่ถึงด้วยว่ะเดี๋ยวเฮ้ยบล็อกตีโอ้ยเจ็บโอ้ไปเฮ้ยลบกด F ไม่ได้แดกหรอกจังหวะนี้ยังไงคุยกันก่อนไหมเดี๋ยวเมื่อกี้บล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยเอาบล็อกเฮ้ยเอาไอ้เฮียแม่งโอ้แม่งมันมีบล็อกแบบ3 สเต็ปครับก็ว่าทำไมมันบล็อกไม่ได้เดี๋ยวต้องเรียนรู้ก่อนเมื่อกี้มันตีซ้ายตีขวามันต้องเดี๋ยวบล็อกนี่บล็อกขวานี่บล็อกซ้ายนี่บล็อกบนโอเคมาเอาเหรอเฮ้ยจ้ายังคุยกันเฮ้ยจ้ากูหลบได้ตีมันหมุนตัวไปข้างหน้าไม่ได้มันตีไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอานี่บล็อกบนมาเฮ้ยขวาบนขวาโอ้เฮ้ยบนเฮ้ยตีโอ้โหเหลือเลือดครึ่งนึงอุ้ยโอ้โหวะถือมาอย่างเท่ดุงไปดิเฮ้ยจ้าหลบโอ้โหมีมูนวอล์กหมุนตัวกลับได้โคตรเท่โพไซดอนมั้ยเนี่ยโพไซดอนมั้ยเนี่ยอ้าวเฮ้ยลุงลุงลุงมึงไปเรียกวัวมันทำไมอะไรวะไม่เป็นไรเราคายตัวเมื่อกี้ไปแล้วอ้าวเฮ้ยมึงเกิดใหม่เหรอชิบหายเราไปสู้กับไอตัวนี้อีกแหละเฮ้ยบล็อกนี่เฮ้ยบล็อกแผะเฮ้ยโอ้เฮ้ยเยอะดีเสียงได้ต้อยกว่าเดิมขั้นเทพลุงกูไม่กลัวมึงแล้วทีเนี้ยนี่หลบอ้าวนี่แผะเฮ้ยอย่าโหดมตูดกันหอมไม่นั่นน่ะเอาฆ่าไม่ได้วะไอ้วัวนี่มันขั้นเทพแล้วก็มาสู้ใหม่อะไรวะพี่จะต้องหรือว่าเราต้องม้วนหลบมันตัวหลบหรือเปล่าไม่แน่ไอ้ตรงนี้ฮะเราต้องสู้กับมันเฮ้ยบล็อกเฮ้ยเอาบล็อกดิบล็อกบนเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบนดูเลือดผมครับ
อีลุงอีว้าโอ้ยสัสวงไม่ต้องมาหรอกโอ้ชีวิตไปอัศวินของข้าเจ้าจงชนะมันไอหาเสื้อเขียวเอ็งต้องตัวเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยตีเอาเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยตีนี่ลงไปนอนเลยไงล่ะไอ้ลุงนี่ไอ้ลุงไอ้ลุงเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันตีงี้หรือเปล่าเฮ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่งเลยนะอะไรวะโอ้โหแล้วแบบตายทีนี่เดินยั้งไกลเลยประมาณ10 เมตรเฮ้ยเอาบล็อกก่อนดีกว่าเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีนี่ทำไมฝีมือไม่เพิ่มขึ้นเลยวะเฮ้ยมันไม่รู้ลุงเอาเฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ยแฉะเอาเฮ้ยแฉะยี่ติดกับวัว2 ตัวนี้มาเป็นปีแล้วกูจะได้ไปไหมนะวันนี้ไปเดินต่อไปแจะผมต้องบล็อกครับเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเอาบล็อกเฮ้ยตีเอาเฮ้ยตีแฉะเต็มหน้าสะบัดไหมเอ็งเนี่ยอะไรกับตูเอาหมุนวอล์กว่ะหมุนวอล์กตึงเฮ้ยเชื่อเต็มหน้าหรือเปล่าเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วชิบหายแล้วอีกรอบเดียวฮะเอาแล้วครับจังหวะนี้การดวลครับดวลไอ้สัสดวลพ่อมึงอะโคตรชิดบอกเลยโอ้โหแล้วตายทีแม่งเดินยั้งไกลแล้วก็มาสู้ไปเสื้อเขียวนี่โอ้เฮ้ยขวาเฮ้ยซ้ายเฮ้ยขวาเฮ้ยบนเฮ้ยบนเฮ้ยตีนี่เสียเลือดต้อยลงขอบอกลุงมึงจะเอาทางไหนเฮ้ยบนนี่ขั้นเทพมาไอ้วัวเอาเฮ้ยเดี๋ยวต้องดูกันทำไมเราฟันไม่โดนไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยตีชิบหายแล้วจะตายแล้วเนี่ยบ้านหนึ่งนี่แน่นอนแผะนี่อย่างนี้แน่นอนม้วนกลับไปดูเลยดิดมตูดกันหน่อยเป็นไงเล่าหอมเลยอ่ะเดินไปต่อครับข้างในคงจะมีไอ้เสื้อเขียวมึงมาจากไหนมึงฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ไงวะจะเอาอีกแล้วดูเรื่องผมดินี่แปะนี่ไอออนลุงมึงอีกแล้วมึงเรียกวัวมึงไปนะบล็อกชิบหายแล้วบล็อกไม่ทันไอวัวแล้ววัวแม่งมีแบบทริปเปิลมากันแบบโอ้โหไม่ถามมันสุขภาพซักคำแล้วสู้ใหม่โอ้ชีวิตบอกแปะเต็มหน้าไม่ล่ะหนูโอ้ไม่เสียเลือดแล้วเขาบอกฟิงบล็อกบอกไม่ทันแผะต้องดูก่อนว่ามันจะตีทางไหนไหมมันถึงจะข้ามได้ใช่ปะอย่างเงี้ยฝีมือขั้นเทพไปสามารถผ่านปรากฏการณ์นี้ไปได้แล้วขวาบนแผะเต็มหน้าไหมล่ะอะไรครับหมุนขวาอีลุงมึงอีกแล้วนะอีกแล้วดีทริปเปิลคิวเขาเรียกว่ากดมัวก็ฆ่าได้ยาเห็นยาไหมครับกดแดงๆเฮ้ยเห็นมันผมไหมครับชิบหายอ่ะแผะหลบชิบหายแผะหลบนี่เดี๋ยวมันตีทางไหนครับไอ้สัสมันสู้โอ้โหแล้วดูเดินยั้งไกลเลยมาเอ็งจะเอายังไงกับตูเอ็งยังเอายังไงเกิดมาทุกตาเลย
ดูลุงโพไซดอนอีกแล้วลุงโพไซดอนเฮ้ยกว่าโอ้โหแล้วดูโพไซดอนแม่งเฮ้ยแผลไม่ทันนี่ฟันโชว์ขั้นเทพไงมาไอ้นี่แหละนี่ชิบหายแล้วเจอไอเซอร์เขียวอีกเลยนะว่าโอ้โหน่าสลอดเลยนะมึงจะเอาไอ้จริงก็ไม่หนูมาเอ้ยบล็อกด้วยว่ะบล็อกบล็อกสัตว์ตายไป10เลยเนี่ยโอ้โหแล้วดูเดินเนี่ยตึกเตาะแตะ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 ลาเฮ้ยเยอะบล็อกเฮ้ยเยอะบล็อกแผลนี่ไม่เสียเลือดขอบอกรอบเนี้ยอีลุงมึงไม่รอดอุ้ยเสียจนได้อีลุงเอ้ยเอาฟันผิดไม่เป็นไรเราใจเราร้อนแรงดั่งไฟเราสู้ดั่งไฟเฮ้ยกูหลบจะตัดเลยดีกว่าตัดเลยดีกว่าเฮ้ยแผลแผลชิบหายโอ้แล้วดูเดินเนี่ยเดินไปเลยปีหนึ่งเฮ้ยแผลขี้โกงอ่ะวัวแม่งโคตรขี้โกงเลยอีลุงด้วยอีลุงแม่งอย่างโกงเลยอะไรวะตายไปแล้วครับ10เอ็งเจ้ายังไงเฮ้ยบนเฮ้ยขวาเฮ้ยแปะไอตัวนี้ไม่ธรรมดาไอลุงอีลุงนั่นแหละดูยากเฮ้ยบนเอาเฮ้ยทำไมบล็อกไม่ได้วะมันตีหลอกเหรออย่างนี้เขาเรียกว่าดับเบิลคิวไปจะขี่มอไซค์เอ็งจะเอายังไงกับตูเฮ้ยขวาเฮ้ยซ้ายเฮ้ยขวาเฮ้ยขวาเฮ้ยแปะดูเลือดครับแล้วเจออีลุงอีกอีลุงอีลุงอีลุงแม่งโอ้โหกวนตีนเอาเมาส์กลับมาได้ไงวะไปครับเย่ว่าไงเองอ่ะเฮ้ยแปะเฮ้ยแปะเต็มหน้าไปละโอ้โหหน้าสะบัดจะบอกเลยทั้งวันนี้เดี๋ยวต้องดูลองเฮ้ยบล็อกบล็อกบนดิแปะเฮ้ยแปะนี่วัว2ตัวไม่ได้มีปัญหากับเราเข้าจังหวะนี้แหมฟุ้งฟิ้งจริงๆฮะรู้สึกว่าเราจะผ่านมันเฮ้ยเราไม่โดนเลยวะเฮ้ยโปโอ้โหมันเบิ้ลโอ้แม่งอะไรวะโคตรขี้โกงเลยเอ็งอ่ะทำไมตัวนี้มันกากกว่าตัวข้างหน้านั้นอีกวะไม่เข้าใจเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยแปะเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยบล็อกเฮ้ยแปะนี่หน้าสะบัดเดี๋ยวอีลุงเนี่ยแม่งตีกูโดนทุกทีเลยเฮ้ยบล็อกไม่ทันโอ้โหแล้วดูเฮ้ยโอ้โหแล้วเดินวิ่งผ่านหน้ากูไปแบบไม่สนใจแล้วใจดีไม่สนใจอะไรเลยนะไอ้หนูไอ้นี่อีกละไอ้นี่โหดเปล่าอ่ะเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยบล็อกขวาเฮ้ยบล็อกขวาเฮ้ยเต็มหน้านี่ไปครับอีลุงเนี่ยแม่งไม่เคยบล็อกมันได้สักทีเฮ้ยตายกับอีวัวนี่อีกแหละไปต้องมาเกิดใหม่เป็นรอบที่14หรือเปล่าวะ15ไม่ใช่วะไม่รู้ดิช่างมันเถอะไปเฮ้ยบล็อกนี่เฮ้ยบล็อกอีกเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยบล็อกนี่เฮ้ยนี่เขาเป็นสเต็ปนี่คันเทพไปบอกเลยเนี่ยไม่แพ้หรอกอีลุงกากเฮ้ยไม่เคยจะบล็อกอีลุงได้สักทีอีลุงแม่งโกงสัตว์อุ้ยไปแล้วตัวหนึ่งแล้วมันก็ผ่านไปเช่นยังเดิมเหมือนภาพมันคุ้นตาว่าเจอวัวนี่น่าจะแบบตีขวารัวๆเลยมันถึงจะตายเปล่ามันต้องตีอย่างเงี้ยกึกทางมันก่อนเจอไอตัวโหดอีกแล้วไอตัวข้างหลังนั้นแม่งไม่เห็นโหดเท่าไอตัวนี้เลยไออีลุงนี่โคตรโหดอะบอกเลยเฮ้ยมันดูยากอะเฮ้ยแม่งโคตรโหดเลยแล้วดูเดินดิ
แม่งผ่าน3ตัวนั้นไม่ได้ที่จะเจอไหมเนี่ยไอ้บอสตัวใหญ่อะมันบอสปะวะนั่นน่าจะเป็นบอสแหละมันดูโหดกว่าไอ้ตัวนี้เยอะไอ้อ่อนเลยไม่เคยจะบล็อกมันได้มันโดนเบิร์นเลยกูดมตูดกันอีกแหละดมตูดกันหอมไหมหอมเอ้ยฟันไม่โดนนั่นแหละวะเอาใหม่ตอนนี้จะลองฟันแบบแฮตทริกอย่างงี้มั้งฮะแฮตทริกไอ้สัสแฮตทริกไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยทำไมฟันวัวแม่งไม่ตายวะวัวแม่งคันเทศว่ะไปถือดาบมอไซค์สวยทันใจเซ็กซี่ซะเลยเลือดูเลือดผมสิครับอีก2 รอบนี่ผมลงไปนอนเลยนะอีลุงนี่ก็รอบหนึ่งก็บอกได้ค่าไม่ได้ด้วยบอกได้จีบได้ฉะนั้นอะไรวะไอตัวนี้แหละโหดไอตัวข้างหลังนั้นไม่เห็นจะโหดเท่าไอตัวนี้เลยอ้าวกากไม่ว่าโอ้ไม่เวลไหมเราเวลเยอะขึ้นเฮ้ยผ่ายแล้วเจอวัวแบบทริปเปิลแม่งมึงจะฟันยังไงให้ทันวะโอ้ยวันนี้ผมว่าคงแบบไม่ผ่านหรือเปล่าหรือเปล่าเฮ้ยแปะหน้าสะบัดทำไมอีลุงเอ็งต้องหน้าแหกอ้าวโอ้ปัญญาอ่อนปัญญานิ่มงี่เงาที่สุดเลยวัว2 ตัวกากบอกเลยวันนี้เหลือเลือดเต็มสปีดให้เอ็งโดยเฉพาะเอ็งนี่ผ่าไปเลย3 รอบแถมให้ซื้อ1แถมถึง3โอ้โหอีลุงนี่มาอย่างโหดไอ้แม่งโหดมตูดนี่แหละดมตูดกันบ่อยเหลือเกินเลยอีกรอบเดียวเนี่ยอีกรอบเดียวกูจะลงไปนอนเฮ้ยแปะนี่ถึงแล้วเว้ยบอกเลยทันปะวะทันปะวะเฮ้ยเอากด F เอาจะไปกด D ได้ไหมเฮ้ยตายโอ้โหแล้วกว่าจะเดินไปถึงแม่งรอไปเลยปีหนึ่งชิบหายแล้ววันนี้คาดว่าคงจะไม่ผ่านหรือเปล่าบอกเอากดเอากูยอมตายแล้วตายไปแล้ว19 ทีชิดมากต่อแตะจื้ออีลุงตับไปไอ้นี่โอ้ยแม่งหอกแม่งยาวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า double kill เจออีกละอีนี่โหดรู้สึกจะโหดอัพเวลมาแล้วขอบอกวันนี้อีลุงเนี่ยแม่งเวลเยอะกว่ากูทุกทีเลยเฮ้ยนี่กูเวลเยอะกว่าแล้วไอ้กากเฮ้ยโอ้โหฟันไม่โดนทุกตัวชิบหายทำไมเอาอุตส่าห์ได้ดับเบิลคิวแล้วจะเอาทริปเปิลคิวหน่อยแม่งไม่ได้โอ้แล้วสู้กับอีตัวนี้ใหม่อีกแหละมันลำบากกูตูไหมมันน่ารำคาญเข้าใจบออีลุงนี่กันละอีลุงลุงเอ้ยไอ้ไม่เกี่ยวลงไปนอนดีควายไปครับจังหวะนี้อะไรวะมันต้องบอกเฮ้ยบอกทีเฮ้ยตีนี่วันนี้เหลือเลือดแม็กอะบอกเลยเพื่อเองเลยเฉพาะอีลุงมาเฮ้ยเอาเฮ้ยนั่นไงอุตส่าห์กดรัวๆกะว่าแบบ
มันเสือกเว้นระยะห่างจากกันและกันเอาละครับเจออีนี่อีกแล้วครับเราต้องเดินไปถึงก่อนมันอย่างแน่นอนครับแน่นอนหรือเปล่าแน่นอนหรือเปล่ากินยังไงวะกินยังไงวะเฮ้ยเก็บไปก่อนเฮ้ยเรากินเลยดีเก็บไปก่อนดีกว่าเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกข้างบนเฮ้ยบล็อกผมว่าเอาไงดีจะเข้าไปสู้นะผมเฮ้ยบล็อกเฮ้ยเอฟเพื่อแล้วมึงจะเลือกน้ำไว้ทำไมจะได้กินแมวน้ำเนี่ยอุตส่าห์ได้น้ำมาละไม่ได้แดกอีกโอ้อะไรวะไม่น่าเสียดายเลยอู้โอ้มึงฆ่ากูให้ตายเลยไปแม่งรุนแรงสุดๆตายภาพนี้มาเป็น8 บิตเลยทีเดียวจังหวะนี้ฮะเฮ้ยขวาเฮ้ยขวาเฮ้ยตีเอาเฮ้ยตีเฮ้ยมันอยู่เมื่อกี้มันซ้ายไม่ใช่เหรอว่าซ้ายเฮ้ยโอ้โหลุงนี่แหละเวลน้อยกว่ามึงแล้วใช่ไหมเฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าจับเบิลคิวอะหัวก็ดมตูดกันไปตามสเต็ปไปจังหวะนี้บล็อกข้างบนเฮ้ยบล็อกขวาเฮ้ยตีหน้าสะบัดมาละหนูมีอีกหรือไม่ครับอีลุงคุยกวนเฮ้ยไอ้เหี้ยชีวิตมันนาดไปอีเขียวดีแหละเจอมึงทุกตาเลยไม่เบื่อหน้ากันบ้างเหรอบางทีนายก็ไม่เกิดมันก็ได้ไม่เกิดมันก็ได้กูตายไป20 กว่าทีแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยอีลุงเอาเฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนมันจะหลบทางไหนไม่ต้องหลบแล้วเองลงไปนอนแล้วไปมาตอนนี้ยังไงฮะเฮ้ยขวาเฮ้ยบนเฮ้ยขวาเฮ้ยนี่เมื่อกี้ขวาถูกแล้วเมื่อกี้ต้องซ้ายมันไม่ใช่เฮ้ยซ้ายเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหชิบหายแล้วดูเลือดผมสิครับมันยิ่งผมคาดว่าถึงเวลาตายของเรามันฟันไม่โดนจริงนะเฮ้ยแต่ว่าหรือว่าต้องฟันอย่างงี้วะมันสุ่มฟันหรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันครับไปอีเขียวอีกแล้วอีเขียวอีลุงแม่งราคามันได้นี่จะนี่ไหมมันต้องตีแบบกดดีแน่เลยตามสเต็ปแล้วอย่างเงี้ยมันฟันไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้มันต้องง้างฟันแบบทิครัลแป๊บนึงอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นคือเราฟันไม่ทันสรุปเราฟันไม่ทันเองเพราะอย่างนี้คือฟันไวอย่างนี้คือฟันช้าเหอะมันเป็นอย่างนี้เองเราเริ่มเข้าใจเวลอัพมาแล้วขอบอกเลยอีลุงเนี่ยก็ไม่ได้แดกกูหรอกมั้งนี่ไม่ได้แดกเห็นไหมโอ้โหคำพูดของเราไม่ได้เป็นการโมโอ้ยไม่น่ากดรัวๆเลยแม่งโดนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาอีกแล้วอะไรวะมันต้องแบบเจ็บต้นฟันไม่โดนเนี่ยกูยืนรอเลยอีวัวมาเลยเจ็บเพื่อเรียนรู้ก็แล้วเป็นการเจ็บเพื่อเรียนรู้มาไปถึงก่อนต้องไปถึงก่อนครับถึงก่อนแล้วหลบกินยังไงไม่บอกด้วยกินยังไงเดี๋ยวกินก่อนเอาวิธีแดกก่อนมันแดกยังไงวะมันแดกจังซี่นี่มันกด V แดกไปแล้วเวลาสู้ละไอเนี่ยเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยบล็อกขวาเฮ้ยบล็อกบนเฮ้ยบล็อกขวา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 เฮ้ยบล็อกบนบล็อกขวาหมดเลยไปเฮ้ยบล็อกบนนึกว่าจะเอาโอ้แม่งโดนตีตลอดเลยอะไรวะอีบอสนั้นแม่งกว่ากูจะไปถึงมึงนี่มึงอยู่รอตรงนั้นไปเลยปีหนึ่งไป
เฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยแผะเฮ้ยแผะนี่มันต้องแบบง้างให้ถูกเวลาเว้ยง้างให้ถูกเวลาแบบเนี้ยแบบนี้อย่างนี้คือถูกเวลาแล้วทำไมเลือดกูลดวะไม่มั้งเฮ้ยบล็อกนี่เฮ้ยบล็อกนี่เฮ้ยตีหัวเอาเฮ้ยมันเบิร์นหลายรอบแล้วดูเลือดของเราครับผมเราจะรอดไหมวันนี้ฮะเฮ้ยบล็อกนี่ลุงวิ่งสบายเลยวิ่งสบายเฮ้ยเอาโอ้โหโอ้ยไปให้เร็วไปให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งไปเฮ้ยบล็อกแม่งมันดูยากจริงนะให้ลองมาเป็นผมดูแล้วจะรู้วิ่งต่อไปเด้อไปเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกอีกทีตีหัวนี่หัวแบะไปเลยเป็นไงนี่แบะเฮ้ยเอาดูเสียเลือดไป2 หลอดแบบโง่ด้วยทำไมฮะทำให้เร็วทำให้ไวถ้าทำได้เอาไปเลยอ่ะล้านหนึ่งอ่ะอันหนึ่งกูต้องไปถึงก่อนไอเวนนี้ให้ได้แล้วก็หลบแตกไปฮะเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเอาเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกดิเฮ้ยบล็อกเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยคันเทพบวกกับแม่งตั้งนานกูต้องตายเหรอดิอะไรกันวะโอ้โหตายไปแล้วครับ30 ทีฮะตายไปเลยเองจะเอายังไงกระตุกย่อยแผะนี่อีลุงเนี่ยเหมือนกันเองจะเอายังไงแม่งจะเสียเลือดกับอีลุงนี่ตลอดเลยใช่ไหมนี่ตายไปเลย2 รอบไปเฮ้ยบล็อกเอาเฮ้ยบล็อกไม่ใช่ตีเฮ้ยเฮ้ยวัดกันไปเลยอีลุงอีกแล้วอีลุงโพไซดอนนี้อัพเวลมาแล้วขอบอกกันทำไมเลื่อนเหลือแค่นี้เลื่อนเหลือแค่นี้ไอวัวนี่ติดกับมึงตลอดเลยเนี่ยตัวอื่นไม่ติดกับอีวัวตลอดเลยฮะเอ้ยเองอีกแล้วนะเจอกันบ่อยเหลือเกินเฮ้ยบ่อยเหลือเกินเฮ้ยนี่อัพเวลมาแล้วบอกเลยสู้กับอีดำข้างหน้านั้นได้แล้วแต่สู้กับวัวมาเป็นสู้กับวัวมาเป็นเด้อเฮ้ยแปะเฮ้ยแปะจัดไปเลยดับเบิลคิวบอกเลยเอาอีกแล้วเจอเองอยู่แล้วเนี่ยนายเหมือนกันเป๊ะเลยฝาแฝดมันแหละฝาแฝดกันปะเนี่ยเหลือเลือดเต็มมาขอบอกนี่อีลุงก็ทำอะไรตัวไม่ได้บอกเลยเอามาใหม่ดิอีวัวนี่เราเหลือเลือดแบบเต็มแม็กสปีดแล้ววันเนี้ยอีดำนี่ต้องตายอย่างแน่หน่วยครับผมแน่หน่วยหรือเปล่ามาเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีดิเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกตีเฮ้ยหลบแดกอร่อยรสชาตินี่สุดซึ้งฟินเวอร์เฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีเฮ้ยบล็อกเฮ้ยตีดิเฮ้ยบล็อกเฮ้ยบล็อกดิเฮ้ยตีเฮ้ยเอ้าเฮ้ยชิบหายเฮ้ยอีกรอบเดียวนี่เอาตีนเหยียบหน้าเลยช
นะครับเหมือนโซแลและดาร์กโซเลยตัวเราเนี่ยเย่จบนะผมเป็น ภาคเดโมนะผมเอาเป็นว่า จบไปแค่นี้แล้วกันนะเป็นภาคเดโมนะฮะโอ้ยจบสักทีตายไปกี่รอบวะ30ถึงบอกว่าเอาเป็นว่าลาก่อนนะครับผมเอาเป็นไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ